เคยเห็นข่าวลูกไฟตกจากฟ้าไหมคะ บางทีมันอาจไม่ใช่แค่อุกกาบาตก็ได้ หมายถึงอะไรครับ มีลูกไฟแบบอื่นด้วยหรอ มีสิคะ ลูกไฟแบบหนึ่งมนุษย์จุดเองบนฟ้า อีกแบบมันมาจากฟ้าเองเลย โอ้แบบนี้ต้องฟังแล้วครับ ลูกไฟ2แบบที่เกิดขึ้นจริงบนโลกเรา ลูกไฟแรกปี 1962 สหรัฐจุดระเบิดนิวเคลียร์ในอวกาศ ชื่อเท่มาก Starfish Prime ค่ะ ใช่ครับ ยิ่งขึ้นไปที่ความสูงราว 400 กิโลเมตรกำลังระเบิดประมาณ 1.4 เมกะตัน เอาง่ายๆ แรงกว่าฮิโรชิมาหลายร้อยเท่า แล้วเกิดอะไรขึ้น กลางคืนฮาวายสว่างวาบเหมือนออโรราเทียม ชาวบ้านถึงกับจัดปาร์ตี้ระเบิดสายรุ้งเลยครับ แต่ความพีคอยู่ที่คลื่น EMP มันแรงเกินคาด ไฟถนนดับไปราว 300 ดวง ระบบโทรคมนาคมล่ม สัญญาณกันขโมยร้องระงม ลูกไฟสวยแต่น่ากลัวมากค่ะ ยังไม่หมดนะครับ การระเบิดยังสร้างแถบรังสีประดิษฐ์คล้ายแวนอัลเลนเบลต์ขึ้นมาใหม่ เล่นงานดาวเทียมยุคบุกเบิก หลายดวงพัง รวมถึงเทลสตาร์วันที่ถ่ายทอดสดข้ามทวีปยุคแรกๆด้วย คือกดระเบิดบนฟ้า แต่ของที่เสียหายอยู่ทั้งบนพื้นโลกและในอวกาศ ใช่ครับ เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนใหญ่ จน1 ปีถัดมา ปี 1963 มีสนธิสัญญาห้ามทดลองนิวเคลียร์บางส่วน ที่ห้ามทดสอบเหนือพื้นดิน ใต้น้ำและในอวกาศ สรุปลูกไฟแรกคือความทะนงของมนุษย์กับอาวุธทำเพื่อความกลัวของสงครามเย็น ตัดภาพมาที่ลูกไฟที่ 2 แต่คราวนี้เป็นนักสืบจักรวาลครับ ไทยแลนด์ของเราเช้าวันที่ 7 กันยายน 2558 คนไทยหลายจังหวัดเห็นลูกไฟพาดฟ้า กรุงเทพกาญจนบุรีโคราช ทีมวิทย์จากสดรไม่ได้นั่งเดา พวกเขาสืบคดีท้องฟ้าจริงจังมาก รวบรวมคลิปกล้องหน้ารถ ตรวจสัญญาณคลื่นไหวสะเทือนที่ได้ยินเสียงระเบิดบนฟ้าหลายครั้ง แล้วเขาหาตกตรงไหนได้ยังไงคะ ฟ้ามันกว้างมาก ใช้เทคนิคดาราศาสตร์ที่ชื่อ astrometry ครับ กลางวันถ่ายรอยควันของลูกไฟไว้ แล้วกลางคืนยืนมุมเดิมเป๊ะๆไปถ่ายดาวพื้นหลัง สอนภาพควันทับกับแผนที่ดาวที่รู้ตำแหน่งแน่นอน จากนั้นคำนวณย้อนรู้ความสูง ทิศทาง และเขตตกเป็นพิกัดได้ โอ้โห สืบคดีด้วยแสงดาว ผลคำนวณชี้ไปที่อุทยานแห่งชาติไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี จึงเริ่มปฏิบัติการภาคพื้น เจ้าหน้าที่กว่า 30 นาย เดินเรียงหน้ากระดาน กวาดพิกัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเจอไหมคะ ไม่เจอครับ เพราะป่าทึบใบไม้ทับถมหนา มองหาหินดำขนาดไม่กี่กรัมนี่แทบเป็นไปไม่ได้ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลย ฟังดูเจ็บปวดแต่ก็สวยงามนะคะ ใช่ครับ เป็นความล้มเหลวที่งดงาม ยืนยันว่ากระบวนการสืบสวน และคำนวณถูกทางหมด เพียงแพ้เงื่อนไขจริงของธรรมชาติ แล้วเรามีของกลางจากลูกไฟไหมคะ มีครับ เกือบ1 ปีต่อมา เช้า 27 มิถุนายน 2559 ที่พิษณุโลก คุณบัวล้อมกำลังกินข้าวเช้า โครม หินดำทะลุหลังคาบ้านตกพื้น หยิบขึ้นมายังอุ่นๆอยู่ ว้าว ส่งตรวจ SEM EDS Raman RxD ยืนยัน 100% นี่คืออุกกาบาตชนิดหายากมากระดับโลก ชื่อกลุ่ม Albright Aconite ชนิดหนึ่ง เชื่อมโยงได้กับดาวเคราะห์น้อย 3103 Eager ลูกไฟแรก มนุษย์กดปุ่ม ระเบิดทำลายโครงสร้างโลกและอวกาศ ลูกไฟสอง ธรรมชาติส่งของขวัญ ตกถึงบ้านคุณบัวล้อม ให้เราไขที่มาของระบบสุริยะ และถ้าย้อนมองวิธีคิดของมนุษย์ ฝั่งหนึ่งเอาเทคโนโลยีไปทดลองทำลายบนฟ้า อีกฝั่งใช้เทคโนโลยีสืบค้นและเรียนรู้จากฟ้า 2 เส้นทาง 2 มรดก แถบรังสีเทียมกับดาวเทียมพัง versus อนุภาพและก้อนเห็นที่เล่าเรื่องกำเนิดระบบสุริยะ ทิ้งท้ายครับ บนโลกมีเหตุวัตถุเล็ก ชนชั้นบรรยากาศถี่กว่าที่คิด หลายร้อยครั้งใน 20 ปีที่ผ่านมา เราอาจพลาดมันไป นอกจากจะมีนักสืบจักรวาลคอยฟังเสียงท้องฟ้า และส่องแสงดาวให้ถูกมุม แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ถ้าเจอหินดำแปลกๆ อุ่นๆ อย่าลืมเก็บอย่างระมัดระวัง แล้วแจ้งผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะบางทีมันอาจเป็นจดหมายจากยุคกำเนิดระบบสุริยะที่ส่งถึงบ้านคุณโดยตรงครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ